สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมอยู่ที่เบอร์ลินเมืองหลวงเมืองหนึ่งของประเทศเยอรมนีและแน่นอนว่าที่นี่มีการเดินทางที่คับคั่งสำหรับผู้คนในเมืองที่วุ่นวายแบบนี้แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมานำเสนอทางเลือกในการเดินทางของผู้คนทั่วไปในเมืองใหญ่ๆของโลกและจะเอาเบอร์ลินเนี่ยเป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับซึ่งการเดินทางในศตวรรษที่21นี้เนี่ยมีวิธีการเดินทางที่หลากหลายเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะมีอะไรบ้างที่นี่นะครับก็มีรถแท็กซี่ให้บริการซึ่งจะเป็นรถ Mercedes-Benz คันหรูหราทีเดียวแล้วจะทาด้วยสีไข่ไก่แบบนั้นเลยครับสำหรับในเมืองใหญ่อย่างนี้นะครับไม่น่าเชื่อว่าผู้คนก็ยังสัญจรด้วยรถยนต์ส่วนตัวกันมากมายเราจะสังเกตเห็นว่าถนนที่เบอร์ลินเนี่ยจะใหญ่แล้วก็จะมีรถยนต์เนี่ยคันใหญ่คันโตเนี่ยมากมายแล้วก็จอดรถตามข้างถนนและแม้กระทั่งเกาะกลางถนนแบบนี้นะครับก็ยังมีรถยนต์ส่วนบุคคลมากมายก็เป็นหนึ่งพาหนะที่คนยังใช้เดินทางอยู่ที่เมืองนี้ครับนี่ก็เป็นรถคันเล็กนะครับที่เปรียบเทียบกับรถคันใหญ่เมื่อกี้นี้นะครับและคันนี้ก็เหมือนจะเป็นรถไฟฟ้าด้วยรถอิเล็กทริกคาร์ก็ค่อนข้างจะเป็นที่นิยมในแถบยุโรปซึ่งเป็นรถยนต์สมัยใหม่แห่งยุคอนาคตในกรุงเบอร์ลินนะครับก็คือยุโรปทั่วไปตอนนี้แม้ว่าพวกสแกนดิเนเวียเนี่ยตอนนี้ก็มีไอเดียเรื่องการใช้รถที่ใช้พลังงานจากไฟฟ้าแบบ 100% ก็จะมีที่ชาร์จแบตอย่างเงี้ยเป็นที่ชาร์จแบตของรถนะครับเกือบทุกที่ในเมืองข้อดีก็คืออย่างที่เรารู้กันก็คือต้องการจะกำจัดพลังงานคาร์บอนหรือว่าพลังงานที่มาจากฟอสซิลฟูเอลใช่ไหมก็คือพลังงานที่มาจากซากพืชซากสัตว์ในยุคโบราณแต่ปัญหาคือการใช้ไฟฟ้าแบบเนี้ยการชาร์จไฟและใช้ไฟจะมีอายุการใช้งานต่ำหมายถึงว่าอายุการใช้ไฟเพราะว่าแบตจะหมดเร็วก็เลยจะต้องมีที่ชาร์จบ่อยๆทุกที่เพราะฉะนั้นการจะชาร์จ1ครั้งแล้วออกไปในป่าแล้วกลับมาอาจจะไม่ได้เพราะพลังงานจะหมดก่อนเพราะฉะนั้นรถพวกนี้ก็ต้องใช้ขับได้แต่ในเมืองและก็ต้องเป็นเมืองที่มีที่ชาร์จไฟเพราะฉะนั้นเวลาเขาจอดเขาก็จะชาร์จกันตลอดนะครับสำหรับรถบัสก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าเป็นการเดินทางที่สำคัญที่สุดในเมืองหลวงอย่างนี้นะครับที่นี่เบอร์ลินมีความพิเศษตรงที่เราสามารถซื้อตั๋วชนิดเดียวเนี่ยแล้วสามารถเดินทางได้สำหรับรถบัสก็ดีหรือว่าระบบขนส่งมวลชนอื่นเช่นรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วก็รถไฟฟ้าบนดินรถแทรมรถทุกอย่างเดี๋ยวเราจะลองขึ้นรถบัสกันระบบรถรางก็เป็นระบบที่สำคัญในเมืองหลวงทั่วไปจะใช้นะครับที่นี่อย่างที่บอกไปว่ามีระบบรถรางตั้ง 3-4 ระบบหนึ่งในนั้นก็คือระบบ S ก็คือรถไฟฟ้าบนไฟฟ้าคือรถไฟฟ้าข้างบนนะครับเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถ S กันครับความแตกต่างระหว่างรถไฟฟ้าบนดินและใต้ดินเนี่ยรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยจะมีขนาดที่เล็กกว่าซึ่งรถไฟฟ้าบนดินเนี่ยจะมีพื้นที่ในการทำตัวโบกี้รถใหญ่กว่าฉะนั้นเดี๋ยวเราจะได้เห็นว่าจะมีตู้ที่ใส่สำหรับเคลื่อนย้ายรถจักรยานยนต์รถเข็นอะไรพวกนี้จะได้สเปซเยอะกว่ารถจักรยานรถไฟฟ้าเนี่ยเป็นรถที่สำคัญมากนะครับเป็นรถรางที่สำคัญมากในการดำรงชีวิตในเมืองหลวงสำหรับเมืองใหญ่ของโลกจะเป็นที่จะต้องมีตอนนี้เราอยู่ในขบวนรถไฟบนดินนะครับเป็นรถไฟฟ้าแล้วกันคล้ายๆ BTS บ้านเรานะครับก็สังเกตเห็นนะครับว่าตู้โบกี้จะใหญ่มากรถไฟแบบนี้เอาไว้สำหรับการเดินทางที่กระจายออกนอกตัวเมืองเป็นระบบที่ค่อนข้างจะสำคัญที่จะพัฒนาเมืองนี้ออกไปข้างนอกเพราะว่าการเข้ามากระจุกตัวในเมืองเนี่ยอาจจะไม่สามารถรองรับผู้คนที่เข้ามาทำงานในเมืองหลวงได้เพราะนั้นต้องมีระบบการเดินทางที่กระจายตัวนะครับสำหรับรถแทรมนะครับก็คือระบบรถรางซึ่งเป็นรางเบาแบบหนึ่งนะครับส่วนมากจะใช้การเดินทางภายในใจกลางเมืองแล้วก็จะ move จากจุดสั้นๆไปอีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งส่วนมากจะมีในเมืองใหญ่ๆแต่ว่ารถแทรมตัวนี้เนี่ยจะต้องวางแผนว่าจะให้ขับร่วมกับรถยนต์ไหมเพราะว่ารางจะต้องฝังอยู่บนพื้นถนนนะครับซึ่งเบอร์ลินก็มีรถแทรมเนี่ยสมัยก่อนที่กรุงเทพมหานครก็เคยมีนะครับผ่านแถวเยาวราชแต่ตอนนี้เราก็ยกเลิกไปแล้วนะครับก็ยังเป็นการเดินทางที่ทรงเสน่ห์ในเมืองคลาสสิกทั่วไปเช่นในยุโรปกลางหรือแม้กระทั่งเมลเบิร์นเมืองมหานครใหม่ของประเทศใหม่ๆในออสเตรเลียเรือรถแทรมครับในแทรมนี้ก็มีตู้ขายตั๋วด้วยนะครับก็สามารถซื้อตั๋วบนรถได้เลยสะดวก
จักรยานก็เป็นหนึ่งในการเดินทางของเบอร์ลินนะครับซึ่งเหมาะสำหรับทั้งนักท่องเที่ยวชาวเบอร์ลินจริงๆก็ยังใช้จักรยานกันเราจะเห็นจักรยานทั่วเมืองและที่สำคัญคือที่นี่เนี่ยบนท้องถนนเนี่ยมีเลนจักรยานสำหรับคนใช้จักรยานเฉพาะครับเลนจักรยานชัดเจนมากครับแม้ว่าข้ามถนนเนี่ยก็มีเลนเฉพาะพิเศษแล้วมีเลนสวนกันด้วยมีทูเลนแล้วคนเนี่ยก็ไปสวนไม่ได้คนก็อยู่ส่วนคนนี่ก็คือรถคล้ายๆเป็นรถสกูตเตอร์อีกแบบนึงนะครับก็เหมาะกับนักท่องเที่ยวทั่วไปนะครับซึ่งเห็นได้ยากแล้วก็ผมก็ไม่เคยลองเหมือนกันรถสกูตเตอร์แบบนี้นะครับเราเจอกันครั้งหนึ่งที่ฝรั่งเศสก็เป็นอีกหนึ่งการเดินทางที่เหมาะสำหรับส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวซึ่งสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วก็จ่ายเงินผ่านบัตรเครดิตแล้วเราก็สามารถขับได้เลยและไปขับไปไหนก็ได้แล้วก็จอดที่ไหนก็ได้นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาลองกันต้องสังเกตความพร้อมของเมืองเบอร์ลินเนี่ยอย่างที่บอกเกี่ยวกับเลนจักรยานนะครับนี่คือเลนจักรยานที่วาดลงบนถนนเลยพื้นผิวถนนเนี่ยจะโดนแบ่งให้สำหรับรถยนต์รถแทรมและก็รถจักรยานนี่คือการตั้งใจที่จะทำให้เมืองเป็นเมืองจักรยานจริงๆทำให้คนปั่นจักรยานเนี่ยมีที่ปั่นจริงๆไม่ได้ไปปั่นเบียดกับรถแล้วก็อันตรายแบบบ้านเราอีกหนึ่งการเดินทางของเมืองหลวงก็คือรถไฟฟ้าใต้ดินและนี่คือตัวอย่างรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับที่เยอรมันจะใช้สัญลักษณ์ตัว U แทนนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไงบ้างผมอยู่ใต้ดินสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินครับและนี่คือหนึ่งในวิธีการเดินทางของเมืองหลวงในกรุงเบอร์ลินอย่างนี้รถใต้ดินต่างกับรถไฟฟ้าบนดินตรงที่รถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยจะมีการเดินทางที่ไม่ถูกรบกวนจากระบบผิวดินทั้งหมดก็คือระบบผิวดินเราจะมีพวกรถแทรมรถยนต์สาธารณะรถจักรยานยนต์การเดินเท้าใช่ไหมครับซึ่งรถใต้ดินเนี่ยจะหลีกเลี่ยงตรงนั้นได้ซึ่งทำให้การเดินทางในใต้ดินเนี่ยรวดเร็วกว่าบนดินเสมอแต่ว่าสิ่งที่เราจะเสียไปเนื่องจากว่าระบบเนี่ยจะต้องทำการเจาะเนื้อดินและสร้างระบบโครงสร้างอินฟราสตรัคเจอร์เนี่ยที่มีความซับซ้อนและแพงกว่าก็จะทำให้จำเป็นที่จะต้องประหยัดตัวรถกว่าขนาดของตัวรถก็จะเล็กลงในเบอร์ลินเนี่ยอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปนะครับว่าเขามีระบบที่ใช้บัตรโดยสารเนี่ยร่วมกันก็คือสามารถซื้อบัตรตัวเดียวเนี่ยใช้ได้ทั้งทุกระบบรถบัสหรือว่ารถไฟฟ้าแต่ที่สำคัญและสำคัญไปกว่านั้นก็คือที่เนี่ยคุณไม่ต้องเอาบัตรเนี่ยมาผ่านเครื่องระบบตรวจสแกนบัตรหรือระบบตรวจตั๋วก็จะเป็นระบบที่ไว้เนื้อเชื่อใจสามารถเดินเข้าหรือว่าเดินออกเข้าสู่ระบบการเดินทางได้เลยทันทีแต่ว่าคุณผู้ชมต้องระวังนะครับว่าผู้ชมจะต้องมีบัตรที่ validate หรือจะใช้ได้เพราะว่าอาจจะมีเจ้าพนักงานเนี่ยมาตรวจตั๋วแล้วก็อาจจะเป็นเหตุผลให้ถูกปรับได้ถ้าเกิดว่าโกงหรือว่าไม่มีตั๋วจริงๆที่ใช้นะครับที่นี่เราจะเห็นว่ามีถนน3แบบถนนรถยนต์ถนนจักรยานและถนนคนเดินครับนี่คือโหมดการเดินทางโหมดสุดท้ายที่สำคัญที่สุดที่นี่เนี่ยสิทธิในการเดินของคนธรรมดาเนี่ยถือว่าเป็นสิทธิที่มีความสำคัญในการลงชีวิตขั้นพื้นฐานผู้คนจะต้องมีสิทธิที่สามารถเดินได้บนฟุตบาทที่สะอาดและปลอดภัยและการเดินในเบอร์ลินเนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับที่มีเลนแยกชัดเจนและการข้ามถนนก็เหมือนกันก็จะแยกระหว่างเลนจักรยานแล้วก็เลนรถยนต์แล้วก็เลนคนเดินนะครับสุดท้ายนี้เนี่ยก่อนที่เราจะจากกันในคลิปเรื่องเกี่ยวกับโหมดการเดินทางตรงนี้เนี่ยเราจะนำเสนอสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นไอคอนิกของเมืองนี้ก็คือเมืองเบอร์ลินก็คือสัญลักษณ์การข้ามถนนที่ทางม้าลายเดี๋ยวเราไปดูกันครับสำหรับไฟแดงก็คือไฟสีแดงก็จะเป็นรูปสีแดงที่คนปิดมือห้ามไว้ใช่ไหมที่ไม่ใช่ไฟแดงรูปธรรมดาส่วนสีเขียวก็จะเป็นรูปคนที่กำลังจะเดินนะครับเดี๋ยวเราไปข้ามถนนกันครับสำหรับคิดที่ไหนแก๊งเวอร์ชันพิเศษนะครับสารคดีเกี่ยวกับทางเลือกในการเดินทางหรือว่า Mode of Transportation ในเมืองใหญ่เนี่ยก็ต้องขอจากคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่สารคดีพิเศษชุดต่อไปได้นะครับหรือว่าคุณผู้ชมอยากจะแนะนำอะไรก็สามารถบอกกับเราได้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับขออนุญาตไปขึ้นรถเมล์แล้วก็ไปหาพี่กวางก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับลาไปด้วยนะครับ
วัสดีครับ และนี่คือหนึ่งในตัวอย่างของการบริหารจัดการการขนส่งมวลชนที่ดีของเมืองใหญ่ๆในโลกนี้ครับเจ้า อีกแล้วอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอรอบต่อไปเอาหัวก่อนกูปิดให้ต้องได้ถ้าถึงกระลาหัวเอารถบัสอ่ะเพราะมันจำแน่นอน